ในวิดีโอนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกับ MyTrade นะครับเป็นโบรกเกอร์สัญชาติออสเตรเลียเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกสุดเนี่ยก็ดูกันก่อนว่าตัวของ MyTrade เนี่ยมาจากไหนเป็นโบรกเกอร์ที่อยู่ตั้งอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับซึ่งก็ได้รับใบอนุญาตถูกต้องทั้งหมดคุณก็สามารถที่จะไปดูใบอนุญาตได้ในเว็บไซต์ของ MyTrade เลยนะครับก็ประวัติสั้นๆของ MyTrade ก่อตั้งขึ้นในเมลเบิร์นออสเตรเลียโดยทีมบุคลากรเฉพาะที่มีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมการเทรดการเงินและเทคโนโลยีปรัชญาของ MyTrade คือทำให้การซื้อขายง่ายขึ้นและสร้างแพลตฟอร์มการซื้อขายที่เป็นมิตรกับผู้ใช้ทุกคนด้วยความเข้าใจดีเกี่ยวกับอุตสาหกรรมและความต้องการของตลาดทีมงานของเราจึงสร้างแพลตฟอร์มที่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดซึ่งนำประสบการณ์ซื้อขายที่ดีที่สุดมาสู่ลูกค้าผู้มีอุปการะของเราก็ตัวของโบรกเกอร์ MyTrade เองเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ให้เทรดค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับมีทั้ง Forex ตัวของดัชนีโภคภัณฑ์หุ้นแล้วก็ ETF เพราะฉะนั้นเนี่ยเทรดเดอร์ท่านใดที่ชอบความหลากหลายแล้วก็เทรดหลายผลิตภัณฑ์อยู่แล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะใช้ตัวของ MyTrade ในการเทรดได้เลยนะครับซึ่งตัวของ MyTrade เองก็จะมีในส่วนของแนวโน้มการคาดการณ์ของคู่เงินต่างๆแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆให้เราดูด้วยที่มาเนี่ยก็จะมาจากตัวของ FX Street นั่นเองซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่หรือว่าคุณต้องการความมั่นใจในการเทรดมากยิ่งขึ้นการที่เราดูตัวของการคาดการณ์ตรงนี้คุณก็สามารถที่จะตัดสินใจในการเทรดได้ง่ายยิ่งขึ้นอีกอันหนึ่งที่ดูโอเคมากเลยก็คือในส่วนของการวิเคราะห์กราฟรายวันนะครับหรือว่าเป็นสัญญาเทรดรายวันซึ่งตรงนี้ก็ครอบคลุมเกือบทุกคู่เงินสำคัญแล้วก็มีในส่วนของ Bitcoin ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีหุ้นดัชนี Forex สินค้าโภคภัณฑ์ก็คือมีหมดเลยคุณสามารถที่จะคลิกเข้าไปในแต่ละช่องได้เลยซึ่งวิธีการเข้าตรงนี้ก็ไปที่การเทรดแล้วก็ไปที่กลยุทธ์การเทรดนั่นเองอันนี้ก็เป็น2จุดเด่นสำคัญของตัวของ MyTrade ตัวของ MyTrade เองก็ยังมีแอปให้โหลดใช้สำหรับคนที่เทรดผ่านมือถือก็สามารถที่จะทำได้ค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรนะครับและอีกหนึ่งจุดเด่นที่พลาดไม่ได้เลยของ MyTrade ก็คือในส่วนของโปรแกรมเทรดของเขานะเรามาดูส่วนในแอปของ MyTrade กันนะครับตัวของแอป MyTrade ก็จะมีในส่วนของหน้าหลักนะครับวิธีการใช้งานแอปตรงนี้เขาก็ทำง่ายๆเลยก็คือคุณกดไปที่พื้นฐานเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะมีคู่มือให้หมดเลยนะครับว่าการซื้อการขายในแอป MyTrade ทำอย่างไรแล้วก็วิธีการส่งคำสั่งซื้อ Stop Loss Take Profit สามารถที่จะดูจากตรงนี้เป็นภาษาไทยนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะดีพอสมควรแล้วก็จะมีในส่วนของกลยุทธ์ก็คือเป็นการวิเคราะห์กราฟโดยทางผู้ให้บริการนะครับเราก็สามารถที่จะเข้ามาอ่านเพื่อที่จะดูแนวโน้มของกราฟได้เช่นเดียวกันและอีกอันหนึ่งที่พิเศษสำหรับตัวของ MyTrade ที่แอปอื่นยังไม่มีสมมุติว่าเรากดไปที่ตัวของทองแบบนี้เป็นต้นนะครับเขาจะมีชื่อว่า MyTrade GPT Assistant นะครับเมื่อคลิกเข้าไปเขาจะบอกว่า MyTrade GPT Assistant ใช้เทคโนโลยีของ ChatGPT และได้รับข้อมูลเกี่ยวกับตราสารจาก24ชั่วโมงที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าคุณกดไปที่ตัวของ MyTrade ChatGPT เนี่ยเขาก็จะสรุปตัวผลิตภัณฑ์นั้นให้เราเลยซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการใช้ AI มาเพิ่มเติมนั่นเองนะครับอันนี้ก็เรากดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบอกมาเลยว่าตอนนี้ราคาเป็นอย่างไรบ้างเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่เราก็สามารถที่ใช้ Google Translate ได้นะครับอันนี้ก็คือทองวันนี้ขอแสดงความนับถือฉันคือ MyTrade GPT วิเคราะห์อย่างละเอียดก็จะมีข่าวการตีความและการวิเคราะห์สัญญาณซื้อขายเมื่อพิจารณาการวิเคราะห์อย่างละเอียดอาจจะซื้ออย่างนี้เป็นต้นอันนี้เขาก็จะมีให้ทุกตัวของผลิตภัณฑ์เลยวิธีการเข้าก็ง่ายๆนะครับคลิกไปที่ตัวของผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการ
สมมติว่าเป็น Euro USD แบบนี้เป็นต้นแล้วก็ไปที่ตัวของ MyTrade GPT Assistant แบบนี้นะครับแล้วกดดูเขาก็จะบอกมาเลยว่าตัวของ ChatGPT นั้นวิเคราะห์ว่าอย่างไรแต่มันก็เป็น AI นะครับทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราด้วยอันนี้ก็คือในส่วนของตัวแอป MyTrade ซึ่งสามารถที่จะลองเปิดบัญชีทดลองแล้วลองไปใช้ตัวของ ChatGPT ตัวนี้ดูก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าธรรมดาแล้วเนี่ยการที่เราใช้ตัวของ ChatGPT เราก็ต้องใส่ข้อมูลหรือว่า prompt ลงไปที่ตัวของ ChatGPT เองในการวิเคราะห์กราฟแต่ตัวนี้เขาก็จะทำให้เบ็ดเสร็จนะครับลองเอาไปเล่นกันดูเทรดเดอร์นะครับซึ่งเราก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับตัวของเว็บเทรดเดอร์แบบนี้เพราะว่ามันก็คือตัวของ Trading View นั่นเองแต่ข้อดีก็คือคุณสามารถที่จะใส่อินดิเคเตอร์ที่มีใน Trading View ได้เลยและก็ไม่ได้จำกัดจำนวนเหมือนแผ่นฟรีของ Trading View ด้วยสามารถที่จะเปลี่ยนตัวของ Time Frame ได้อย่างง่ายดายแล้วก็สามารถที่จะใช้บาร์แท่งเทียนแบบกลวงคอลัมน์เส้นพื้นที่เส้นฐานสามารถที่จะใช้ได้หมดเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยผมแนะนำเลยว่าลองไปโหลดเดโมมาลองใช้ดูก่อนก็จะดีแล้วก็จะมีข่าวมีอะไรอยู่ในตัวของโปรแกรมเทรดตรงนี้หมดเลยนะครับตลาดอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างก็คือคุณสามารถที่จะดูหลายกราฟอันนี้ผมเปิดเป็น2x3ก็ได้หรือว่าคุณจะดูกราฟมากกว่านี้เป็นตารางแบบใหญ่แบบนี้เลยก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเทรดพร้อมๆกันหลากหลายคู่เงินได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองไปเปิดบัญชีทดลองเพราะว่าเขาก็ใช้งานได้ฟรีอยู่แล้วนะสำหรับทุกท่านเลยตรงด้านขวามือก็จะเป็นในส่วนของการซื้อขายนั่นเองนะครับซึ่งตัวของการซื้อขายตรงนี้เนี่ยตรงด้านขวามือก็จะเป็นในส่วนของการซื้อขายนะครับซึ่งการซื้อขายตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของภาษาไทยดูค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรเราสามารถที่จะกด buy กด sell ตรงนี้ได้เลยแล้วก็มีทั้งประเภทตลาดก็คือ instant หรือว่า pending ก็ทำได้เช่นเดียวกันปริมาณ lot size ตัวของ leverage แล้วก็มีในส่วนของ take profit กับ stop loss ซึ่งตัวของ stop loss อันนี้ค่อนข้างที่จะดีมากนั่นก็คือถ้าเกิดว่าคุณเข้าเทรดสมมุติว่าคุณเข้าเทรดอยู่ที่ 0.2 lot แบบนี้นะครับคุณก็จะเห็นได้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณตั้ง stop loss อยู่ตรง233 4.44 ที่ผมยกตัวอย่างของในส่วนของทองคำตรงนี้คุณก็จะเห็นได้เลยว่าคุณจะเสียเงินเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าคุณตั้ง stop loss ตรงนี้โดยที่ใช้ปริมาณ lot 0.02 เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราสามารถที่จะตั้ง stop loss เป็นเปอร์เซ็นต์ของเงินทุนได้ค่อนข้างที่จะดีและสามารถที่จะนำไปใช้งานจริงได้ค่อนข้างที่จะง่ายแตกต่างกับตัวของ MetaTrader นะครับถึงแม้ว่าจะมีตัวของ MetaTrader 5 เกิดขึ้นแล้วก็ตามเนี่ยแต่ก็ยังไม่มีไอตัวฟังก์ชันที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเราออกล็อตเท่านี้แล้วตั้ง stop loss ตรงนี้เนี่ยเราจะเสียเงินประมาณเท่าไหร่ซึ่งตัวนี้สามารถทำได้นะครับสำหรับตัวของ MyTrade ในส่วนของการฝากถอนเงินก็ทำได้ง่ายผ่านธนาคารไทยไม่เกิน1วันเงินก็จะเข้าบัญชีแล้วก็ถอนก็ไม่เกิน1วันเช่นเดียวกันตัวของซัพพอร์ตเองก็มีภาษาไทยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากลองเทรดกับตัวของ MyTrade คลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้หรือว่าในรายละเอียดวิดีโอได้เลยนะครับแล้วก็ไปลองทดลองใช้กันดูผมว่าโบรกเกอร์นี้โอเคมากเลยแล้วพบกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ